สวัสดีค่ะทุกคนครูโบค่ะฤดูหนาวในเมืองไทยเริ่มต้นตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนก็คือเดือนนี้จนถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ครูโบไม่ได้รู้สึกหนาวหรอกนะครูโบอยู่กรุงเทพสมัยก่อนตอนครูโบเป็นเด็กช่วงหน้าหนาวอะที่กรุงเทพมันหนาวกว่านี้นะอากาศมันเย็นกว่านี้อาจจะเป็นเพราะว่ากรุงเทพมันยังไม่มีตึกสูงหรือยังไม่มีคอนโดมิเนียมสูงเยอะเหมือนตอนนี้ครูโบเรียนอยู่ชั้นประถมห้องเรียนอยู่ชั้น4เป็นห้องเรียนที่มีหน้าต่างเยอะมากส่วนประตูก็เป็นประตูแบบลูกกลงอ่ะไม่ได้ปิดทึบอากาศมันก็เลยถ่ายเทได้ดีมากลมพัดตลอดทั้งวันเลยทำให้ช่วงหน้าร้อนอ่ะมันไม่ร้อนมากแต่ช่วงหน้าหนาวอ่ะเวลามีลมพัดมามันก็จะเย็นนะบางวันก็รู้สึกหนาวเลยล่ะนักเรียนก็จะใส่เสื้อกันหนาวมาโรงเรียนนักเรียนใส่ชุดนักเรียนตามปกติแล้วก็จะใส่เสื้อหนาวทับอีกชั้นหนึ่งครูโบเป็นนักเรียนคนเดียวในห้องที่ไม่ได้ใส่เสื้อหนาวในห้องมีนักเรียน40กว่าคนเพื่อนครูโบทุกคนในห้องใส่เสื้อกันหนาวหมดเลยยกเว้นครูโบเพื่อนๆก็ถามครูโบวลีรัตน์เธอไม่หนาวหรอวลีรัตน์ทำไมไม่ใส่เสื้อกันหนาวมันหนาวนะครูโบก็จะบอกเพื่อนๆว่าไม่เห็นหนาวเลยแต่จริงๆแล้วว่าครูโบก็หนาวเหมือนคนอื่นๆนั่นแหละแต่ที่ไม่ใส่เสื้อกันหนาวเพราะที่บ้านไม่มีเสื้อกันหนาวที่บ้านไม่มีเสื้อหนาวที่บ้านจนแม่ก็บอกว่ามันหนาวไม่นานหรอกแค่อาทิตย์เดียวเองเดี๋ยวมันก็หายหนาวแล้วไม่ต้องซื้อหรอกเสื้อกันหนาวครูโบก็ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวแล้วก็บอกเพื่อนๆว่าไม่หนาวหรอกแต่ร่างกายเรามันโกหกไม่ได้นะครูโบบอกเพื่อนๆว่าไม่เห็นจะหนาวเลยแต่ตัวครูโบมันสั่นตัวสั่นทุกครั้งเวลาลมมันพัดมาครูโบกลัวเพื่อนรู้ว่าหนาวครูโบก็ต้องพยายามแบบเกรงตัวเองเอาไว้ไม่ให้ตัวสั่นเวลาลมพัดมาก็ต้องเกรงตัวเองเอาไว้ฝืนตัวเองไม่ให้ร่างกายสั่นกลัวเพื่อนๆรู้ว่าหนาวแต่ที่บ้านไม่มีเสื้อกันหนาวสุภวัตสุภวัตเป็นเด็กผู้ชายเป็นเพื่อนที่เรียนอยู่ห้องเดียวกับครูโบสุภวัตเป็นเด็กที่ค่อนข้างอ้วนนะไม่ได้อ้วนมากเป็นเด็กตุ้ยนุ้ยสุภวัตเห็นครูโบนั่งสั่นสุภวัตก็ถามว่าวลีรัตน์เธอไม่หนาวหรอครูโบก็ตอบเหมือนเดิมไม่หนาวหรอกอย่างที่ครูโบบอกร่างกายมันโกหกกันไม่ได้สุภวัตก็คงจะเห็นครูโบนั่งสั่นนะสุภวัตเด็กผู้ชายตุ้ยนุ้ยอายุ11ขวบอายุแค่11ขวบเขาถอดเสื้อกันหนาวของเขาออกมาแล้วก็ยื่นให้ครูโบพร้อมกับพูดว่าเราไม่หนาวหรอกเธอหนาวเธอเอาไปใส่สิเราให้ยืมสุภวัตบอกว่าเขาไม่หนาวอาจจะเป็นเพราะว่าสุภวัตมีไขมันเยอะกว่าครูโบเขาก็เลยไม่หนาวหรอหรือเป็นเพราะว่าเขาเห็นครูโบนั่งสั่นเขาก็เลยอยากแสดงความเป็นสุภาพบุรุษยอมที่จะหนาวแทนเพื่อนผู้หญิงตัวเล็กๆของเขาครูโบก็ขอบคุณสุภวัตแล้วก็เอาเสื้อของสุภวัตมาใส่
ทุกคนมันอุ่นมากเลยอะมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากเลยวันนั้นครูโบนั่งเรียนอยู่ในห้องเรียนแล้วก็เรียนอย่างมีความสุขหันไปดูสุภวัตว่าสุภวัตจะหนาวไหมนะ ครูโบก็ไม่เห็นสุภวัตนั่งสั่นนะหรือว่าเขาก็พยายามนั่งเกรงตัวเองฝืนร่างกายไม่ให้สั่นเพราะกลัวครูโบจะรู้ว่าเขาเองก็หนาวเหมือนกันขอบคุณสุภวัตมากนะหน้าหนาวทีไรครูโบนึกถึงสุภวัตทุกทีเลยวันนี้บายบายค่ะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบายบายค่ะ